วัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นหมูสับใส่ปลาหมึกใส่กุ้งมาเดี๋ยวตอนนี้เราจะตำพริกก่อนตำพริกกับกระเทียมก่อนเนาะก็ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะนี่เราก็จะใส่พริกไปสักพอประมาณถ้าดูเส้นเราก็กะเอาละกันนิดนึงแล้วก็เป็นกระเทียมทำการตำกันเลยนะคะโอเคเราจะมาลวกกุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูสับก่อนให้เป็นชิ้นพอคำในการยำจะลวกปลาหมึกกับกุ้งก่อนนะคะปลาหมึกที่เราหั่นเมื่อกี้อันนี้ใส่อาหารทะเลใส่ไปด้วยกันได้เลยทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง
สวัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นกุ้งสุกแล้วก็มีปลาหมึกนิดหน่อย This menu we call spicy salad glass noodle with prawn โอเคยำมีโอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ See you next time guys บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ